นวันนี้ก็ฝนตกนะคะ เย็นสบายมีลมด้วย มีเสียงไก่ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดู YouTube นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ครบ 1,000 ด้วยนะคะ ฝนตกวันนี้สดๆเลย